นี่คือ SU-75 Checkmate หรือเจ้ารุกคาดเครื่องบินยุคที่ 5 แบบเครื่องยนต์เดี่ยวที่เน้นความคล่องตัวและการล่องหน จุดขายที่น่าตกใจที่สุดคือ ราคา รัสเซียเคลมว่าค่าตัวมันแค่ 30 ล้านเหรียญก็เอามาขายแข่งกับ F-35 ในตลาดโลกแบบตัดราคากันเห็นๆแต่ช้าก่อนครับ เพราะจนถึงตอนนี้เรายังเห็นแค่ mock up จอดนิ่งๆในงานแฟร์ยังไม่มีใครเห็นมันบินขึ้นฟ้าจริงๆสักที ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าเจ้าม้าศึกตัวนี้จะออกมารุกฆ่าศัตรู หรือจะโดนโรคเลื่อนจนเกมโอเวอร์ไปซะก่อน ถ้าอยากได้เกร็ดความรู้แบบนี้อีก กดติดตามไว้เลย เพราะเรื่องเล็กๆ ไม่ควรงง